จากเด็กน้อยไร้เดียงสาวันเวลาที่ผ่านไปย่อมสู่ไว้ที่แก่กว่าสู่โลกมายาที่สับสนไม่อยากจะให้เป็นเธอผู้ที่ใฝ่ดีแต่สังคมทุกวันนี้ยังต่อสู้และดิ้นรนต้องทุกข์ทนกับมายาใช่ว่าเธอจะชั่วช้าใช่ว่าเธอจะเลวร้ายแต่ดอกไม้โดนขยี้